วัสดีครับวันนี้จะพามาซื้อตำบักหุ่งครับโอ้ก็เป็นตะเพียดนะครับมาแต่บลบือสารคามครับคนข้างคนทางคุณละมาธุระบอกจ้ามาธุระครับเลาะไปเลาะมาเลยมาพอร้านตำบักหุ่งนี่มาซิมเบิ่งตำบักหุ่งร้านนี่แซ่บบ่โอ้ยแสบเดาฟ้าแซ่บเดาฟ้าฟ้าโยนี่แซ่บโคตรแซ่บโคตรแสบเดาฟ้าขายมานี่กี่ปีแล้วครับมาตะขาย3-4 ปีล่ะโอ้นี่ครับตำแบบมืออาชีพแบบแซ่บนี่อันนี้ตำยังไงผมนี่ครับนี่ครับเอ้าคือว่าสร้างสามทะเลแมนบ่นี่มืออาชีพตำแบบนี้ไม่ได้เสียโคเลเป็นไรเครื่องใส่เส้นตึ๊บหยอกก่อนยับไปจอกนะขอเบิ่งเครื่องที่ใส่ด้วยครับทวงหมดแล้วได้นี่อันนี้มาตอนค่ำนะครับนะครับวันนี้ประมาณ2 ทุ่มได้ทวงหมดตู้แล้วหมดทางแล้วโอ้ยขายดีครับกินจนหมดทางเลยเก็บอันนี้คือโคกสุดท้ายแล้วมั้งครับนี่ครับอันนี้ครูคือถ่ายที่เก็บแล้วจ้ะโอ้พ่อแล้วเมื่อยเงินแล้วได้ยักมื้อแล้วครับมื้อนี้โอ้ยมื้อนี้ได้หลายมื้อแล้วอันนี้สิเก็บแล้วตีนใส่ไหมครับตีนครับตีนใส่หรอเปล่ากุ้งใส่ไหมครับกุ้งโอ้ยะมาเป็นอะไรเสียบยี่ปูแจ๊ใส่เลยตัวนี้ไหมปูมากมื้อนี้ได้ครบสูตรแล้วเนี่ยอุ้ยวันนี้นัวใส่จานใหม่ผมซิมมั้งนะครับกินนี่บ่ที่นี่เรา2 ทุ่มมาได้สิห้อมีบันได้ป่ะว่าค่ายเครื่องมาถึงที่เขาต้องซิมพร้อมเด้ตำไปน้ำปรุงไปน้ำแบบแซ่บครับเวลาที่หน้าของแสบเดาฟ้าเข้ามาสีงามเนี่ยนี่ครับขับรถมา
ว่ากวงว่าไก่ไม่ยันร้านตำบักหุ่งร้านนี้บ่ทันปิดก็เลยแวะซื้อเพิ่นบักงามเลย ได้กินเดี๋ยวไปเจอ เป็นไงครับยางงามเลยอุ้ยเป็นเราแซ่บขนาดชิมมันก่อนเราแซ่บปะสมมติโฆษณาปะแซ่บตีนนี่เนี่ยตีนไก่ตบก่อนครับตัวไหนตัวนึงกุ้งครับนี่กุ้งครับกุ้งครับปลาหมึกโอ้ครับเขาถ่ายแล้วนะนี่ปลากรอบครับนะครับปลากรอบเมืองกาฬสินธุ์จากประเสียมาซิมเบิงว่ามีอะไรถิมเลยจิ๊บซ้อนนี่น่าแซ่บครับวางเลยเดี๋ยวทำไมครับตะวันโอ้ดีจังหูไหมจะได้กินรสผู้เดียวเนี่ยไหนเอาไปมาแม่ค้าอย่างนั่นครับให้แม่ค้าเป็นท้ายให้อันนี้แล้วกันพอไหมพี่น้องฝากกันคลิปหน้าเด้อฝากติดตามไปเนี่ยเดี๋ยวสิพาเราไปทางไหนอีกวะฝากติดตามไปเด้อครับคลิปหน้าพอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย